เกี่ยวกับความคืบหน้าในการแถลงแล้วก็ความคืบหน้าของอิทธิพลของพายุลูกนี้ด้วยนะคะติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเชิญค่ะค่ะขณะนี้นะคะศูนย์กลางค่ะของพายุนะคะโซนร้อนปลาบึกค่ะหรือว่าพายุนะคะที่อ่อนตัวลงมาเป็นพายุดีเพรสชันนะคะก็ได้อยู่ห่างจากชายฝั่งอ่าวลึกจังหวัดพังงานะคะไปกว่า20กิโลเมตรแล้วนะคะแต่ว่าอิทธิพลของมันค่ะยังคงส่งผลนะคะต่อทะเลค่ะฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะจึงทำให้หลายจังหวัดนะคะได้รับผลกระทบนะคะเนื่องจากจะต้องมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ค่ะและขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะแล้วก็จะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่อยู่กับเราในขณะนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีครับค่ะสถานการณ์ความคืบหน้าพายุปลาบึกขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านตัวนี้ศูนย์กลางจริงๆน่าจะอยู่โทษทีครับศูนย์กลางจริงๆนี่มันมาอยู่ทางนี่แล้วนะฮะออกมาประมาณสักห่างประมาณสัก30กิโลเมตรจากชายฝั่งอำเภอตะกั่วป่าออกมานะครับอยู่แนวนี้นะครับแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนตัวก็คงจะเดี๋ยวจะขึ้นไปแนวนี้นะแล้วก็เคลื่อนออกไปไกลเรื่อยๆนะฮะอิทธิพลต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงตามระดับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงมาในฝั่งทะเลแล้วนี่เราเห็นนะฮะนี่คือศูนย์กลางมันจุดใกล้ๆเนี่ยแต่ว่ามันจุดอันตรายมันไม่ได้มีแต่เฉพาะศูนย์กลางนะมันอย่างนี้ด้วยนะนี่เข้ามาฝนหนักเข้ามากลุ่มแนวนี้นี่เป็นฝนที่หนักมากนะฮะหนักมากมีจังหวัดไหนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้ก็จะมีชุมพรประจวบแล้วก็เพชรบุรีนะครับซึ่งต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็เราระวังอยู่เดิมนะฮะระวังอยู่เดิมคือกลุ่มของนี่ก็คือพังงานะครับอันนี้กระบี่พังงาภูเก็ตระนองนครศรีสุราษฎร์ธานีขึ้นมาก็จะเป็นชุมพรประจวบแล้วก็เพชรบุรีนะครับส่วนนี้ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่าถ้าเรามองเห็นตรงนี้ฮะมันจะเป็นลักษณะของกลุ่มเมฆที่เป็นลักษณะของฝนตกหนักเนี่ยมันเป็นอันนี้กลุ่มใหญ่มากสังเกตว่าลองดูนะกลุ่มนี้นี่คือลักษณะของกลุ่มเมฆฝนเอานี้ให้ดูก้อนเดียวกลุ่มขนาดนี้วงขนาดนี้มันโตกว่านี่โตกว่าจังหวัดมันจะโตประมาณเนี้ยนะฮะโตกว่าจังหวัดหนึ่งซะอีกนะฮะ2จังหวัดยังคุมได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลามันเคลื่อนตัวเข้ามาเนี่ยประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีหรือว่าทางชุมพรเองถ้าก้อนนี้เข้ามานี่ก็คือเป็นการตกทั้งจังหวัดนะครับอันนี้เป็นห่วงอยู่ครับเห็นว่าในวันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยค่ะมืดครึ้มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในหลายจังหวัดตอนนี้ได้พวกสมุทรปราการอะไรอย่างนี้ก็มีน้ำล้นท่วมเข้ามาแล้วอันนี้มีอิทธิพลมาจากนี่ด้วยหรือเปล่าคะครับดูกรุงเทพนะครับตอนนี้นะฮะอันนี้คือกลุ่มเมฆที่มันเคลื่อนขึ้นมาฮะแนวกรุงเทพมันจะอยู่ในริ้วตรงนี้ตรงหงอนมันเนี่ยฮะนี่คือกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นฝนมันกลุ่มเมฆเข้ามามันก็จะมีฝนตกได้ตอนนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมมันน้ำมันขึ้นสูงนะครับก็คือนี่ไงครับลักษณะของลมที่พัดขึ้นมานะครับลมขึ้นมาแบบนี้นะฮะพัดแบบนี้ธรรมชาติเวลาลมมันพัดเนี่ยน้ำกระแสน้ำมันจะไปเฉียงกับลมออกไปตามแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำนี่จะถูกดันขึ้นมามันก็ลักษณะเป็นการดันมวลน้ำขึ้นมาทั้งมวลนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าคลื่นนะแต่หมายถึงว่ามวลน้ำจะยกตัวขึ้นสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับอันนี้เนื่องมาจากลมเพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมอยู่น้ำในบริเวณก้นอ่าวไทยนะฮะแถวตามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าแถวชายฝั่งทะเลตะวันออกเนี่ยอยู่ทำไมน้ำมันขึ้นมานะครับอันนี้เป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งจากพายุเจ้าปลาบึกตัวนี้ด้วยครับค่ะทะเลเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ฝั่งอันดามันใช่ไหมคะที่พายุมันเคลื่อนออกไปแต่ทำไมผลกระทบมันมาถึงที่อ่าวไทยด้วยคะท่านเห็นว่ามีคลื่นสูง 3-5 เมตรเลยครับก็คือลักษณะที่เรามองเห็นนี่นะครับจะเห็นว่านี่คือขอบเขตของพายุเห็นไหมครับมันคลุมหมดเลยนะอันนี้เป็นฝั่งอันดามันก็จริงนะครับศูนย์กลางลงมาก็จริงแต่อย่าลืมว่ายังมีส่วนหนึ่งของเขาอยู่ยังหลงเหลืออยู่เห็นไหมยังออกมาไม่หมดเพราะนั้นก็ต้องรอสักระยะหนึ่งให้ศูนย์กลางของมันคือ
หางมันพวกนี้นะฮะมันก็จะตามศูนย์กลางอยู่แล้วเดี๋ยวศูนย์กลางตัวนี้เนี่ยมันขยับมาอยู่นี่ตรงนี้ก็กระชับตามมานะครับลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงมีลมแรงอยู่ลมเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้เกิดคลื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นในระยะที่อิทธิพลของปลาบึกยังเหลืออยู่เนี่ยเราก็ยังมองว่าคลื่นก็ยังแรงอยู่อย่าเพิ่งวางใจนะครับในระยะรออีกสักนิดนึงถ้าวันพรุ่งนี้วันที่6วันที่7น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะครับผมครับ ก็คือคาดการณ์ว่าสถานการณ์วันที่ 7 น่าจะดีขึ้นใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับครับ ค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะคะก็คาดการณ์ว่าวันที่ 7 ค่ะสถานการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ได้มีการบอกนะคะประชาชนค่ะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะให้เฝ้าระวังนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปในบ้านเรือนนะคะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ใกล้กับภูเขาค่ะเนื่องจากว่ายังจะต้องเฝ้าระวังนะคะน้ำป่าไหลหลากนะคะเพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตกลงมาเป็นเวลานานด้วยค่ะนี่นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณทีมข่าวนะครับแล้วก็อธิบดีที่ได้ชี้แจงให้กับทีมข่าวไทยรัฐได้ฟังกันนะครับ